วัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูเลจะพามาแนะนำสัญญาณไฟจราจรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆเจอไฟเขียวรถวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปรถวิ่งตรงไปเจอไฟแดงรถหยุดทันใดเจอไฟแดงรถหยุดทันใดขับรถดีต้องมีน้ำใจควรหยุดให้คนเดินข้ามไปสัญญาณไฟสีเขียวเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะไม่ควรข้ามถนนค่ะเพราะว่ารถกำลังแล่นอยู่บนถนนนะคะสัญญาณไฟแดงคือสัญญาณของหยุดรถนะคะเด็กๆสามารถข้ามถนนได้ค่ะสัญญาณไฟสีเหลืองเป็นสัญญาณที่เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ารถกำลังจะหยุดและรถกำลังจะแล่นค่ะเวลาเด็กๆข้ามถนนเด็กๆต้องไปกับผู้ปกครองนะคะข้ามทางม้าลายหรือสะพานลอยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ฉีกปะสัญญาณไฟจราจรนะคะก่อนอื่นให้เด็กๆระบายสีใบงานก่อนนะคะจากนั้นให้เด็กๆฉีกกระดาษที่คุณครูให้ไปเป็นเส้นตรงและฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจากนั้นทากาวไปบริเวณที่เราจะแปะแล้วนำกระดาษที่เราฉีกนั้นมาแปะให้เรียบร้อยนะคะสัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมด3สีเด็กๆก็ทำให้ครบทั้ง3สีนะคะ